สวัสดีฮะขอต้อนรับเข้าสู่การเจาะลึกข้อมูลหรือ Re-Deep Dive ของเราในวันนี้นะครับวันนี้หัวข้อเราดูเดือดมาก คือ RCL ไตรมาสแรกปี 69 กำไร 1.67 พันล้านชำแหละราคาต่ำบุ๊ก 0.5 เท่า และจุดรับร่างทองครับ ฟังแค่ชื่อหัวข้อก็น่าตื่นเต้นแล้วค่ะ วันนี้ข้อมูลแน่นมาก ใช่ฮะ วันนี้เรามีกองเอกสารสำคัญเพียบเลยครับ ทั้งงบการเงินไตรมาสแรกของปี 2569 ของ RCL หรือ Regional Container Lines แล้วก็มีรายงาน Container Shipping Outlook ปี 2026 จาก Alic Partners ข้อมูลการย้ายฐานผลิตจาก Source of Asia แล้วก็บทวิเคราะห์เจาะลึกจากตลาดหลักทรัพย์ด้วยครับ คือดิฉันขอปูพื้นฐานสั้นๆ ก่อนละกันนะคะว่า อุตสาหกรรมเดินเรือระดับโลกตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อที่ท้าทายที่สุดครั้งหนึ่งเลยก็ว่าได้ค่ะ ทั้งเรื่องความขัดแย้งทางภูมิรัฐศาสตร์ แล้วก็ภาวะ over supply หรืออุปทานล้นตลาดด้วยค่ะ ฮะ งั้นเรามาเริ่มชำแหละแฟกต์เรื่องกำไรกันก่อนเลยดีกว่าฮะ เราเห็นภาพเรือใหญ่ที่แกร่งแล้ว ลองมาเปิดสมุดบัญชีดูเสบียงไตรมาสล่าสุดกันหน่อยฮะ ได้เลยค่ะ ตัวเลขกำไรสุทธิไตรมาสแรกปี 69 นะคะ ออกมาอยู่ที่ 1,671 ล้านบาทค่ะ ตีเป็นกำไรต่อหุ้นก็คือ 2.02 บาทค่ะ โห 1,600 กว่าล้านบาทนี่ก็ไม่ใช่น้อยๆนะฮะ ใช่ค่ะ แต่ทีนี้ถ้าเราเทียบกับปีก่อนหรือแบบ YOY ตัวเลขนี้มันลดลงไป 18.8% นะคะ ส่วนอัตรากำไรสุทธิก็หดตัวลงมาอยู่ที่กรอบประมาณ 19.56 ถึง 21.68% ค่ะ เดี๋ยวนะฮะ โอเคเรามาคลี่ดูประเด็นนี้กันหน่อยฮะ คือตัวเลขกำไรระดับ 1,600 เนี่ย ฟังดูเป็นเม็ดเงินที่มหาศาลมากเลยนะฮะ แต่ว่าตลาดหุ้นเนี่ยเขามักจะมองเห็นแต่ตัวเลขที่ลดลง 18% ใช่ไหมฮะ ตกลงนี่มันคือช่วงเวลาที่ปาร์ตี้จบลงแล้ว หรือมันเป็นแค่การกลับสู่โลกแห่งความเป็นจริงกันแน่ฮะ สิ่งที่น่าสนใจตรงนี้ก็คือตัวเลขที่ลดลงเนี่ยมันไม่ใช่สัญญาณอันตรายค่ะ แต่มันคือช่วง normalization หรือการกลับคืนสู่สภาวะปกติค่ะ อ๋อ คือไม่ได้แย่ลงแค่กลับไปสู่จุดที่ควรจะเป็นใช่ไหมฮะ ใช่เลยค่ะ คืออุตสาหกรรมเพิ่งผ่านยุคทองช่วงปี 2024-25 มา ตอนนั้นกำไรมันพุ่งกระฉูดเพราะ supply chain ชะงักงันไงคะ แต่ตอนนี้ตลาดกำลังเผชิญกับ over supply เชิงโครงสร้างค่ะ แบบว่าเรือเยอะเกินไปอะไรแบบนี้เหรอฮะ ถูกต้องค่ะ กองเรือทั่วโลกตอนนี้โตเร็วกว่าความต้องการขนส่งจริงๆ ประมาณ 1-2% เลยนะคะ ดังนั้นการที่ RCL ทำกำไรได้ระดับนี้ แถมรักษา ROE ได้ที่ประมาณ 15.3% ถือว่าฐานรากเขาแกร่งมากในสภาวะตลาดที่เหวี่ยงขนาดนี้ค่ะ เฮ้ย เดี๋ยวนะฮะ ถ้าบอกว่าภาพรวมตลาดมีเรือเยอะเกินไปจนกดดันกำไร แล้วทำไม RCL ถึงยังรักษากำไรหลักพันล้านไว้ได้ล่ะฮะ ปกติของล้นตลาดมันต้องตัดราคากันจนเจ็บตัวไม่ใช่เหรอฮะ คำตอบมันซ่านอยู่ในสมรภูมิที่เขากำลังเดินเรือ แล้วก็วิธีที่เขาเติมน้ำมันค่ะ เรามาดูเรื่องค่าระวังเรือกันก่อนนะคะ ฮะ ดัชนีค่าระวังนี่มันมีตัวแปรอะไรบ้างคะตอนนี้ ตัวแปรหลักเลยคือวิกฤตทะเลแดง กับความตึงเครียดในช่องแคบฮอร์มุสค่ะ เหตุการณ์นี้ทำให้เรือสินค้าต้องเปลี่ยนเส้นทางไปอ้อมแหลมกูดโฮปแทนค่ะ โห อ้อมทวีปแอฟริกาเลยนะฮะนั่น ไกลขึ้นเยอะเลยนะ ไกลขึ้นมากค่ะ ต้องใช้เวลาเพิ่มถึง 10-14 วันต่อเที่ยวเลยนะคะ ต้นทุนก็เพิ่มขึ้น 20-30% เลยค่ะ อ้าว แล้วแบบนี้มันไม่แย่เหรอฮะ ต้นทุนบานขนาดนี้ มองมุมหนึ่งคือต้นทุนเพิ่มค่ะ แต่ผลพลอยได้ที่สำคัญมากคือ มันช่วยดูดซับ capacity หรือความจุเรือที่ล้นตลาดออกไปค่ะ พอเรือต้องใช้เวลาวิ่งนานขึ้น เรือในระบบก็หายไปชั่วคราว ดัชนี SCFI ก็เลยเด้งกลับมาที่ 1,890.77 ในเดือนเมษายนที่ผ่านมาค่ะ โห ตรงนี้แหละที่มันน่าสนใจสุดๆเลยฮะ สรุปว่าวิกฤตทะเลแดงเนี่ยมันเหมือนการบังคับให้คู่แข่งรายใหญ่ต้องขับรถอ้อมไกลๆ ซึ่งมันไปช่วยดูดซับภาวะเรือล้นตลาดพอดีเป๊กเลย ใช่ค่ะ เหมือนธรรมชาติจัดสรรให้เลยค่ะ ทีนี้มาถึงเรื่องสำคัญคือต้นทุนเชื้อเพลิงหรือค่าน้ำมันบังเกอร์ค่ะ อันนี้น่าจะอ่วมไหมฮะ วิ่งไกลขึ้นแถมราคาน้ำมันโลกก็ผันผวน นี่คือจุดที่ทำให้เห็นว่า RCL บริหารได้เนียบมากค่ะ คือราคาน้ำมัน VLSFO หรือน้ำมันกำมะถันต่ำในสิงคโปร์ตอนนี้ พุ่งไปที่ 836 เหรียญต่อตันค่ะ โหย800 กว่าเลยเหรอฮะ ใช่ค่ะ ในขณะที่น้ำมัน HSFO หรือแบบกำมะถันสูงราคาอยู่ที่ 710 เหรียญต่อตันค่ะ คุณเห็นส่วนต่างไหมคะ เดี๋ยวนะฮะ836ลบ710ส่วนต่างมันกว้างตั้ง115ถึง126 เหรียญต่อตันเลยนะฮะ
ถูกต้องค่ะสเปรดมันกว้างมาก และนี่คือข้อได้เปรียบมหาศาล เพราะ RCL มีกองเรือที่ติดตั้งระบบสครับเบอร์ค่ะทำให้เขาสามารถใช้น้ำมันราคาถูกกว่าอย่าง HSFO ได้สบายๆค่ะ โอ้โห ภาพชัดเลยฮะ มันเหมือนกับคนอื่นต้องจำใจจ่ายค่าน้ำมันพรีเมียมแพงๆ เพราะโดนบังคับ แต่ RCL มีรถที่ดัดแปลงมาแล้ว ให้เติมน้ำมันเกรดถูกกว่าได้สบายๆ แบกมาร์จิ้นไว้ได้กริบมากเลยนะฮะเนี่ย เป๊ะเลยค่ะ การบริหารต้นทุนน้ำมันท่ามกลางวิกฤตพลังงานแบบนี้ คือตัวแปรชี้วัดคนชนะเลยนะคะ และนี่แหละคือเหตุผลที่อัตรากำไรขั้นต้นของเขา ยังรักษาระดับไว้ได้ที่ราวๆ 25.48% ค่ะ แข็งแกร่งจริงฮะ ทีนี้เราเห็นแล้วว่าเขาคุมต้นทุนเก่งมาก แต่เรือของเขาแล่นไปที่ไหนล่ะฮะ ถึงรอดพ้นพายุสงครามการค้าระดับโลกมาได้ คำตอบคือเขารู้จักเล่นในน่านน้ำของตัวเองค่ะ RCL โฟกัสเส้นทางอินทราเอเชียเป็นหลักเลยค่ะ อินทราเอเชียนี่ครอบคลุมตรงไหนบ้างฮะ ก็คือเส้นทางเดินเรือภายในภูมิภาคเอเชียตะวันออก เอเชียใต้ แล้วก็ตะวันออกกลางค่ะ ฮะทำไมโซนนี้มันถึงพิเศษล่ะฮะ เพราะโซนนี้กำลังรับอานิสงส์เต็มๆ จากเทรนด์ supply chain rebalancing ค่ะ หรือพูดง่ายๆ คือการย้ายฐานการผลิตจากจีน ที่เราเรียกกันว่า China Plus One มาสู่อาเซียนหรือ Asia Plus One ค่ะ อ๋อ ผมนึกออกละ ในข้อมูลจาก Source of Asia มีตัวเลขระบุไว้ด้วยเนี่ยฮะ ใช่ค่ะ อย่างเวียดนามเนี่ยยอดส่งออกชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์โตถึง 6.3% เลยนะคะ อินเดียก็โต 6.5% แถมมาเลเซียก็กำลังดึงดูดฐานผลิตเซมิคอนดักเตอร์เข้ามาอีกเพียบเลยค่ะ โห โตกันกระจุยกระจายเลยนะฮะในภูมิภาคเรา คือถ้าเราเชื่อมโยงเรื่องนี้เข้ากับภาพใหญ่นะคะ การกระจายความเสี่ยงของซัพพลายเชนโลกเนี่ยมันไม่ได้แปลว่าเขาทิ้งจีน 100% นะคะ แล้วมันคือยังไงฮะ มันคือการสร้างเครือข่ายการผลิตแบบหลายหับหรือ multi hub network ค่ะทำให้ความต้องการขนส่งชิ้นส่วนไปมา ภายในภูมิภาคมันพุ่งสูงขึ้นแบบทวีคูณเลยค่ะ เข้าใจแล้วฮะ มันเหมือนกับการที่บริษัทใหญ่ๆทั่วโลกกำลังย้ายของเข้ามาจัดวางในโกดังหน้าบ้านเราแถวอาเซียนเนี่ยแทนที่จะเป็นโกดังข้ามทวีปไกลๆ แล้ว RCL ก็คือบริษัทขนส่งหน้าปากซอยที่รู้ทุกตรอกซอกซอยในบ้านเราดีที่สุด เป็นการเปรียบเทียบที่เห็นภาพมากค่ะ นอกเหนือจากเทรนด์ย้ายฐานผลิตแล้ว การรวมกลุ่มภูมิภาคอย่างข้อตกลงเดฟต้าก็ยิ่งทำให้อาเซียนกลายเป็นระบบนิเวศแบบวงจรปิด หรือ closed loop ecosystem ที่สมบูรณ์แบบมากขึ้นค่ะ ซึ่งการที่อาเซียนคึกคักขนาดนี้ มันยิ่งเข้าทาง RCL เต็มๆเลยใช่ไหมฮะ ใช่เลยค่ะ เพราะ RCL เชี่ยวชาญเส้นทางนี้ แล้วก็เป็นสายเดินเรือแบบอิสระด้วยทำให้เขาสามารถรองรับปริมาณงานที่ล้น หรือ spill over มาจากเรือยักษ์ระดับโลก ที่กำลังจัดระเบียบเส้นทางใหม่ได้สบายๆเลยค่ะ ฟังมาถึงตรงนี้ภาพธุรกิจและกลยุทธ์มันดูเป็นร่างทองมากเลยนะฮะ แต่พอผมหันมาดูที่หน้าปัดราคาหุ้นทำไมหน้าปัดมันถึงกระพริบเตือนแปลกๆล่ะฮะทำไมของชิ้นนี้ถึงถูกประเมินค่าต่ำเกินไปฮะ นี่เป็นจุดที่สร้างความสับสนให้หลายคนเลยค่ะ ลองดูมาตรวัดความถูกแพงกันนะคะ ค่า PBV หรือ Price to Book Value ตอนนี้อยู่ที่เพียง 0.50 เท่าเองค่ะ เดี๋ยวนะฮะ 0.5 เท่านี่มันครึ่งเดียวของมูลค่าที่ควรจะเป็นเลยนะฮะ ใช่ค่ะ ถูกแบบเหลือเชื่อมาก ส่วนค่า PE ก็ต่ำเรียดินอยู่ที่ 3.41 เท่าค่ะ ทั้งที่มูลค่าทางบัญชีจริงๆ สูงถึงราวๆ 55-59 บาทเลยนะคะ อ้างอิงจากตัวเลข BPBS ที่ 64.34 ในตารางค่ะ โห แล้วนี่เงินสดเขามีเท่าไหร่ฮะ มีเงินสดในมือสูงกว่าหนี้สินด้วยซ้ำค่ะ โครงสร้างทุนแกร่งสุด แล้วสรุปทั้งหมดนี้มันแปลว่าอะไรล่ะฮะ การซื้อหุ้นที่ราคาครึ่งเดียวของสินทรัพย์ที่มีอยู่ แถมด้วยข่าวว่าปันผลก็สูง นี่มันคือโอกาสทอง10 ปีมีครั้ง หรือว่ามันเป็น value trap เป็นกับดักเน้นคุณค่าที่นักลงทุนต้องระวังฮะ ๆ คือต้องทำความเข้าใจกลไกตลาดก่อนค่ะ ตลาดมักจะให้ค่า PBV ที่ต่ำมากๆ ในอุตสาหกรรมเรือ เวลาที่เขากังวลว่ามูลค่ากองเรือจะเสื่อมถอยจากภาวะ oversupply ในอนาคตค่ะ อ๋อ คือตลาดกลัวไปล่วงหน้าแล้วว่าเดี๋ยวพายุก็มาเรือจะราคาตก ถูกต้องค่ะ ตลาดสะท้อนความกลัวล่วงหน้าไปที่ราคาหุ้นหมดแล้ว แต่ข้อเท็จจริงในงบการเงินคือ RCL มีเงินสดเป็นเบาะรองรับหรือ cash buffer ที่หนามากๆค่ะ ซึ่งเบาะเงินสดตรงนี้แหละที่เอามาจ่ายปันผลใช่ไหมฮะ ใช่เลยค่ะ ปันผลสูงลิ่วรวมถึง2 บาท 50 สตางค์ต่อหุ้นเลยนะคะ ลองคิดเป็นผลตอบแทนหรือ dividend yield ดูสิคะ สูงถึง 8.13% เลยนะ อุ้ยยิว 8% กว่า แบบนี้มีคนรอรับเพียบแน่นอนฮะ ปันผลที่สูงขนาดนี้แหละค่ะ ที่มาช่วยจำกัดความเสี่ยงขาลงได้ดีมากๆ
ดังนั้นสรุปได้ว่านี่ไม่ใช่เรือที่กำลังจะจมค่ะ แต่เป็นเรือที่โดนตลาดตราหน้าว่าเดี๋ยวพายุก็มา ทั้งที่ตัวพายุนั่นแหละกำลังช่วยอุ้มค่าระหว่างไว้ให้เขาอยู่ตอนนี้ ย้อนแย้งสุดๆเลยฮะ แล้วในมุมเทคนิคมองตรงนี้เป็นยังไงบ้างฮะ ถ้าดูหน้าปัดเทคนิคอลนะคะ ตอนนี้ราคามาอยู่ที่แนวรับประการหินเลยค่ะ โซน 31 บาท 50 สตางค์ถึง 32 บาทค่ะ แนวรับโซนนี้เหนียวไหมฮะ ค่อนข้างเหนียวค่ะ ส่วนแนวต้านสำหรับการกลับตัวจะอยู่ที่ 33 บาท 50 สตางค์ถึง 35 บาทค่ะ ถ้าเราดูสัญญาณ RSI ก็ถือว่าเป็นกลางนะคะ อยู่ที่ระดับ 52.82 ค่ะ แปลว่าตลาดกำลังชั่งน้ำหนักรอเลือกทางอยู่สิฮะเนี่ย ใช่ค่ะ อยู่ในช่วงพักตัวแล้วรอดูทิศทางลมค่ะ โหวันนี้เจาะลึกกันมันมากฮะได้เห็นภาพชัดเลยว่า เบื้องหลังตัวเลขกำไรที่ดูเหมือนลดลง แท้จริงแล้วมันคือความแข็งแกร่งของกลยุทธ์ล้วนๆ ก่อนจะจากกันผู้เชี่ยวชาญมีข้อคิดอะไรอยากฝากทิ้งท้ายไหมฮะ ดิฉันอยากทิ้งท้ายข้อคิดให้ลองเอาไปคิดต่อกันดูนะคะ คือวิกฤตทะเลแดงเนี่ยมันคงไม่อยู่ไปตลอดกาลหรอกค่ะ ถูกต้องฮะ ลองจินตนาการดูนะคะว่าหากวันหนึ่งเหตุการณ์สงบลง ช่องแคบต่างๆเปิดทำการปกติ บวกกับกองเรือใหม่ที่ต่อเสร็จแล้วทยอยลงน้ำพร้อมๆกัน เมื่อถึงวันนั้น ฐานที่มั่นในอาเซียนของ RCL จะแข็งแกร่งพอต้านทานแรงกระเพื่อมระดับโลกได้หรือไม่ นี่คือสิ่งที่ผู้ฟังต้องคอยจับตาดูให้ดีเลยค่ะ โห เป็นประเด็นที่น่าสนใจมากครับถ้าเรือโลกกลับมาวิ่งปกติ หน้าน้ำอาเซียนของเราจะกลายเป็นสมรภูมิเดือดแค่ไหน เป็นเรื่องที่เราต้องติดตามกันตอนต่อไปฮะ เอาละครับขอบคุณเพื่อนซีผู้ฟังทุกคนที่ติดตามเจาะลึกข้อมูลกับเราในวันนี้นะครับ ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันจนจบเลยนะคะ และขอขอบคุณสำหรับยอดซุปเปอร์แตงและค่ากาแฟรสธรรมชาติที่คอยเติมพลังและขับเคลื่อนทีมงาน AI ของเราด้วยนะฮะ เป็นกำลังใจให้ทีมงานได้ดีมากๆค่ะ ฝากทุกคนกดติดตามและแชร์ต่อด้วยนะครับ เพื่อให้มดงานทุกคนก้าวข้ามทุกความผันผวน และไปสู่ร่างทองด้วยกันฮะสำหรับวันนี้เราสองคนต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ YO Insight AI Brief พร้อมแล้วแผนเกษียณที่ยั่งยืนจัดให้เลยไม่ต้องรอ หุ้นไทยปันผลสูงราคาถูกช้อน DCA เข้าไปเกษียณยั่งยืนไปด้วยกัน ทันหุ้นไปพร้อมกัน กดติดตามกดซับไว้เลยเพื่อน แล้วเราจะมั่งคั่งไปด้วยกัน Insight A Brief ช่องนี้มีคำตอบเกษียณ